สวัสดีครับชื่อพงษ์เทพไกรการครับเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรพระกิตติคุณสมบูรณ์ท่าตูมในสภาพการปัจจุบันนี้เราทั้งหลายต่างก็ทราบแล้วว่าเหตุการณ์ต่างๆนั้นทำให้พวกเรานั้นตกอยู่ในสภาพที่กลืนไม่เข้าคลายไม่ออกหรือหลายๆครั้งสิ่งต่างๆที่รุมเร้าเข้ามานั้นเราไม่มีหนทางที่จะแก้ไขได้มีโอกาสไปพบกับผู้คนมากมายไปเยี่ยมเยียนแล้วก็พูดคุยกับมิตรสหายต่างๆเราก็ต่างประสบกับสิ่งที่เรียกว่ามรสุมชีวิตหลายท่านสามารถที่จะก้าวผ่านไปได้แล้วก็มีจำนวนหนึ่งไม่น้อยเลยทีเดียวที่ตกอยู่ในสภาพกดดันบางครั้งปัญหาเหล่านั้นทำให้หมดหนทางจะแก้ไขหลายคนตัดสินใจที่ผิดพลาดไปเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งหลายชีวิตต้องอยู่ในวังวนแห่งความมืดหลายชีวิตต้องสูญเสียไปเราได้เห็นข่าวคราวเหล่านั้นมากมายจากสื่อสารมวลชนไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์เราสูญเสียมากแต่วันนี้อยากจะนำข่าวดีมาบอกกับเราทั้งหลายสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มืดมิดเสมอไปในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้บันทึกไว้เรื่องราวที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวที่เป็นพรอย่างยิ่งในพระธรรมมาระโกในพระคัมภีร์ฉบับนี้บันทึกไว้ในเหตุการณ์ที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงห้ามพายุซึ่งเปรียบกับเสมือนเราทั้งหลายตกอยู่ในพายุของชีวิตเย็นวันนั้นพระองค์ตรัสแก่เหล่าสาวกทั้งหลายว่าให้พวกเราข้ามไปฝั่งฝากข้างนู้นเถิดเมื่อลาประชาชนแล้วเขาจึงเชิญพระองค์เสด็จไปในเรือที่พระองค์ประทับอยู่นั้นและมีเรือหลายลำไปด้วยและพายุใหญ่ได้บังเกิดขึ้นและคลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนเรือจวนจะเต็มอยู่แล้วฝ่ายพระองค์บรรทมหนุนนอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือเหล่าสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่าอาจารย์เจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังจะจมอยู่แล้วท่านไม่เป็นห่วงบ้างหรือพระองค์ทรงตื่นขึ้นห้ามลมและตรัสแก่ทะเลว่าจงสงบเงียบสิแล้วลมก็หยุดคลื่นก็สงบเงียบทั่วไปจากสถานการณ์ที่เราพบในเวลานี้สาวกขององค์พระเยซูคริสต์เป็นชาวประมงเป็นผู้ที่รู้ในเรื่องของทะเลเป็นผู้ที่รู้ในเรื่องของลมฟ้าอากาศเป็นอย่างดีแต่ว่าในช่วงหนึ่งที่บุคคลเหล่านี้ได้พบในระหว่างที่เดินทางไปนั้นเขาพบกับพายุใหญ่เหมือนกับเราทั้งหลายหลายท่านได้ฟันฝ่าอุปสรรคได้เติบโตขึ้นมาในอาชีพการงานได้อยู่ในชุมชนได้อยู่ในแวดวงต่างๆตามความเชี่ยวชาญของท่านแต่ว่าวันหนึ่งเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาสิ่งเหล่านั้นทำให้ความรู้สึกของเราทำให้ความคิดของเรานั้นมันชะงักงันเมื่อเรานึกภาพของเหล่าสาวกในขณะที่ลอยเรืออยู่กลางทะเลและพายุโหมกระหน่ำเข้ามาเหมือนดั่งพายุชีวิตภาพที่เราพอจะนึกออกก็คือในเรือลำนั้นเหล่าสาวกจะวิ่งกันวุ่นวายหลายคนก็จะบอกว่าเร็วหน่อยช่วยกันบางคนอาจจะนำถังไปตักเรือออกจากน้ำบางคนอาจจะวิ่งไปที่เสากระโดงเรือบางคนอาจจะใช้วิธีการต่างๆเพื่อจะให้เรือนั้นหลุดพ้นจากอันตรายภาพที่สับสนวุ่นวายเหมือนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในครอบครัวของเราในตัวของเราเองเราพยายามหาวิธีการต่างๆที่จะแก้ไขเราพยายามหาวิธีการต่างๆที่จะนำชีวิตให้หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆบางครั้งความสูญเสียที่เกิดขึ้นนั้นยากเกินกว่าจะแก้ไขชีวิตของเรา
หากว่าตกอยู่ในสภาพเช่นนี้เราจะทำอย่างไรในท่ามกลางปัญหาถึงจุดวิกฤตในขณะที่เรือลำนั้นกำลังเอียงกำลังจะอับปางลงแล้วของพระเจ้าที่มีสาวกคนหนึ่งระลึกขึ้นได้ว่าอ้าวในเรือของเรามีองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าของเราอยู่ในนี้เนี่ยแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปในพระคัมภีร์บอกว่าองค์พระเยซูทรงบรรทมหลับอยู่ในเรือใช่พระองค์อยู่ในเรือสาวกตัดสินใจเข้าไปแล้วร้องทูลพระองค์ว่าอาจารย์เจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังจะจมอยู่แล้วท่านไม่เป็นห่วงบ้างหรือท่านที่เคารพครับองค์พระเยซูคริสต์ทรงอยู่ในเรือนั้นองค์พระเยซูคริสต์ทรงประทับอยู่ในเรือนั้นแท้จริงแล้วพระองค์อยู่ในท่ามกลางชีวิตของเราพระองค์อยู่ที่ท่ามกลางปัญหาต่างๆพระองค์รอคอยที่เราทั้งหลายนั้นจะร้องทูลพระองค์และเมื่อสาวกตัดสินใจเข้าไปร้องเรียกเข้าไปทูลขอความช่วยเหลือพระองค์ทรงลุกขึ้นจากที่บรรทมในพระคัมภีร์บอกไว้ว่าพระองค์จึงทรงตื่นขึ้นห้ามลมและตรัสแก่ทะเลว่าจงสงบเงียบสิแล้วลมก็หยุดคลื่นก็สงบเงียบทั่วไปในท่ามกลางปัญหาชีวิตเราไม่มีทางออกเราไม่มีทางไปเรามืดเราบอดแต่ในความเป็นจริงแล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทับอยู่ในชีวิตพระองค์ทรงเคียงข้างเราพระองค์ทรงรอคอยที่เรานั้นจะร้องทูลพระองค์เป็นเวลาที่สำคัญยิ่งในวันนี้อยากจะเรียนเชิญท่านที่รักทั้งหลายที่ตกอยู่ในสภาวะต่างๆเราไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ด้วยกำลังของเราแต่อยากจะนำเรียนว่าพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาที่เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อแบกรับความผิดบาปทั้งหลายและช่วยเหลือเหล่านั้นพระองค์รอคอยเราอยู่ได้มีเพื่อนบางคนที่ประกอบอาชีพในการควบคุมเรือที่เรียกว่าใต้กงหรือกัปตันเรือเขาขับเรืออยู่ในทะเลเป็นเรือขนาด500 ตันกรอสบอกว่าเรือขนาดนี้เนี่ยเมื่อเจอกับพายุใหญ่ๆเข้าก็ลำบากเหมือนกันวิธีการที่เขาจะสู้กับลมกับทะเลขนาดใหญ่ได้นั้นเขาต้องหันหัวเรือเข้าสู้กับคลื่นขนาดใหญ่เพื่อให้หัวเรือนั้นแหวกคลื่นไม่ให้ปะทะกับลำเรือจนเรือเสียการทรงตัวเช่นเดียวกันในวันนี้หากท่านใดก็ตามที่มีปัญหาไม่สามารถที่จะกู้สถานการณ์ได้อย่าท้อให้ท่านหันชีวิตของท่านเข้าหาคลื่นแห่งชีวิตนั้นเข้าหามรสุมนั้นเหมือนอย่างเทคนิคของชาวเรือที่หันหัวเรือเข้าสู้คลื่นทะเลแล้วร้องเรียกองค์พระเยซูคริสต์เจ้าร้องทูลกับพระองค์อธิษฐานกับพระองค์แล้วสิ่งอัศจรรย์จะเกิดขึ้นในวันนี้ขอพระองค์ได้ทรงกอบกู้ชีวิตของทุกท่านที่จะหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆขอองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ยื่นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์และพระคุณความรักของพระองค์ไปยังท่านทั้งหลายเพื่อท่านจะหลุดพ้นจากมรสุมนั้นและเชื่อว่ามรสุมที่เกิดขึ้นกับทุกท่านนั้นจะสงบเงียบเพราะพระองค์ทรงรักและเมตตาเราพร้อมที่ช่วยเหลือเราเหมือนดั่งบิดาเหมือนดั่งพ่อที่คอยเฝ้ามองลูกๆและคอยปกป้องลูกๆในยามที่อยู่ในสภาวะอันตรายวันนี้ขอทุกท่านได้พบกับความสว่างในชีวิตขอทุกท่านได้ก้าวออกมาจากมรสุมของชีวิตอย่างสันติสุขขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ